บทสรุป100กฎเหล่านี้ครับจะทำให้ทุกท่านค้นพบกับความสุขจากพาร์ทที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้หนังสือเล่มนี้ไปแล้วว่าหากอยากมีความสุขมีกฎอะไรบ้างในพาร์ทนี้จะเป็นพาร์ทปิดท้ายนะครับเพื่อที่จะทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากขึ้นในเรื่องของความสุขหากท่านอยากมีความสุข100กฎนี้จะทำให้ท่านสมปรารถนานั้นในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้หนังสือเล่มนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับเรามาต่อกับพาร์ทที่2ของหนังสือ100เคล็ดลับยกระดับความสุขครับในพาร์ทหลังผมจะพูดถึงแก่นสำคัญที่จะทำให้คุณผู้ฟังมีความสุขเท่านั้นเลยครับเสน่ห์ของหนังสือเล่มนี้ผมชอบตรงที่เขาจะมีเรื่องของงานวิจัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยผมจะมาเริ่มที่คำถามหนึ่งให้คุณผู้ฟังลองทบทวนก่อนครับคุณผู้ฟังเคยเจอความผิดพลาดบางอย่างแล้วก็กลับมาด่าตัวเองหรือตำหนิตัวเองบ้างไหมครับจริงๆแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องตำหนิตัวเองก็ได้และก็ไม่จำเป็นต้องตำหนิผู้อื่นด้วยผมจะอ่านตรงนี้ให้ฟังครับเมื่อสิ่งต่างๆดำเนินไปอย่างยากลำบากเราจะเริ่มคิดถึงสิ่งที่เราทำพลาดไปหรือแนวทางที่ก่อให้เกิดความล้มเหลวขึ้นวิธีคิดแบบนี้จะทำให้คุณรู้สึกกัดกลุ้มมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแถมยังทำให้คุณไม่สามารถดึงศักยภาพของตัวเองออกมาต่อได้อีกด้วยดังนั้นเหตุการณ์ต่างๆมันเป็นผลลัพธ์ของสิ่งที่อยู่ภายใต้การควบคุมของคุณและสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของคุณก็มีอิทธิพลเช่นกันความเลวร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ได้เป็นที่ตัวคุณคนเดียวครับไม่ได้เป็นเพราะตัวคุณผู้ฟังคนเดียวการจัดการกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมีความหมายมากกว่าการครุ่นคิดถึงข้อผิดพลาดนั่นเองดังนั้นบทสรุปของข้อนี้ก็คือเรามักจะมองข้ามอยู่2สิ่งเราสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นในชีวิต เอาจริงๆนะครับคุณผู้ฟังหากลองดูสถานการณ์หรือผลลัพธ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตน้อยมากเลยที่เราจะควบคุมมันได้จริงๆส่วนอะไรที่มันควบคุมได้มันมักจะอยู่ติดตัวเราครับร่างกายความคิดการตอบสนองการกระทำส่วนที่เหลือแทบจะไปทำอะไรไม่ได้เลยความคิดเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่สำคัญมันจะทำให้คุณทำสิ่งต่างๆด้วยแนวทางที่ดีขึ้นการกล่าวโทษตัวเองเป็นเรื่องของอดีตแต่แผนปฏิบัติเพื่อที่จะแก้ปัญหาเป็นเรื่องของอนาคตกฎข้อต่อไปที่เราจะมาพูดถึงครับเป็นอีกข้อหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมจงอย่าแลกหลักศีลธรรมจรรยาเพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายของคุณหากคุณมีเป้าหมายบางอย่างแล้วสิ่งนั้นอาจจะต้องแลกมากับคุณธรรมของคุณอย่าแลกครับอย่าแลกเพราะอะไร ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับดรเดวิดบอกว่าผู้ที่ยอมแลกสิ่งที่ตนเชื่อมั่นศรัทธาเพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายมักจะลงเอยด้วยความรู้สึกไม่พึงพอใจในความสำเร็จที่พวกเขาได้รับครับคุณผู้ฟังเคยเห็นคนที่อาจจะเรียกว่าไปเอาเปรียบผู้อื่นมาคอร์รัปชันแล้วก็ได้ผลประโยชน์มาแต่สุดท้ายความสำเร็จหรือผลประโยชน์ที่เขาได้รับมาไม่ได้ทำให้เขารู้สึกพึงพอใจเลยผลประโยชน์เหล่านั้นอาจทำให้เขาระแวดระวังมีความวิตกกังวลในชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมซะอีกดังนั้นมันจึงเป็นคำถามที่น่าถามครับความสำเร็จที่ต้องแลกมากับคุณธรรมมันคุ้มค่าจริงๆหรือไม่หากคุณไม่มีความศรัทธาว่าตนเองคือคนที่มีศีลธรรมคุณจะไม่สามารถรู้สึกถึงความพึงพอใจได้มันคือสัญชาตญาณทางธรรมชาติของมนุษย์นั่นเองครับ สิ่งนี้จริงๆแล้วในโลกปัจจุบันของเรามี study case ให้เรียนรู้เยอะมากอย่างในประเทศเรานะครับผมจะพูดถึงบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในท็อปร้อยของตลาดหุ้นบ้านเรานะครับซึ่งเป็นหุ้นที่ดูดีมากหากดูงบการเงินผลประกอบการแถมพูดถึงวิสัยทัศน์การดำเนินธุรกิจบริษัทนี้เป็นบริษัทที่เนื้อหอมมากครับใช้คำนั้นเลยแต่สิ่งที่เพิ่งมาถูกเปิดโปงก็คือบริษัทนั้นมีการปลอมแปลงตัวเลขบัญชี มีการปลอมแปลงบินซื้อบินขายเพื่อที่จะทำให้ตัวเลขรายได้มันสูงขึ้นแต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นเพียงแค่รายได้ลวงครับเพราะอันนี้ผมจะสรุปง่ายๆนะครับในแวดวงธุรกิจใหญ่ๆตัวเลขทางบัญชีอาจจะสามารถปลอมแปลงได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคนทำบัญชีหรือผู้บริหารเข้าใจแล้วก็เล่นเกมนี้เป็นซึ่งการปลอมแปลงของเขาวิธีการใช้เลขกลอุบายทำให้บริษัทดูมีผลประโยชน์เยอะกว่าความเป็นจริงแต่สิ่งนั้นแหละครับทำให้บริษัทสามารถระดมทุนมาได้ทุกคนต่างไว้เนื้อเชื่อใจบริษัทนี้เพราะดูเนื้อหอมอยากจะลงทุนมากเลยในระยะแรกครับบริษัทนี้ได้ผลประโยชน์มาจริงครับได้เงินทุนมาจริงแถมติดท็อป50ในตลาดด้วยตอนนั้นแต่เมื่อวันหนึ่งความจริงที่เป็นระเบิดเวลามันระเบิดออกมาครับ
ความจริงที่ว่ามีการปลอมแปลงตัวเลขมีการปลอมแปลงบินซื้อบินขายโดยที่ไม่ได้เกิดการซื้อขายจริงๆสุดท้ายครับบริษัทนั้นล้มละลายไปเลยครับหายไปเลยครับนี่คือหนึ่งในบริษัทที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับแต่ผมจะขอไม่เอ่ยชื่อแต่นี่มันคือสิ่งที่เป็นภาพสะท้อนที่ว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณแลกคุณธรรมเพื่อผลประโยชน์คุณอาจจะได้ผลประโยชน์มาก็จริงแต่ถ้าพูดในระยะยาวคุณจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยคุณจะสูญเสียทุกผลประโยชน์ที่คุณได้รับมาแถมคุณยังสูญเสียคุณธรรมในตัวเองไปด้วยซึ่งมันคือแก่นแท้และเป็นค่านิยมในการดำเนินชีวิตนั่นแหละครับเป็นเหตุผลว่าทำไมอย่าแลกคุณธรรมกับผลประโยชน์ของตัวเองเรามาพูดถึงข้อต่อไปครับกฎแห่งการสร้างความสุขจงพักผ่อนให้เพียงพอผมนึกถึงสิ่งหนึ่งที่คุณเดล คาร์เนกีเขาได้เขียนครับจงพักก่อนที่คุณจะเหนื่อยจงหยุดงานก่อนที่คุณจะหมดไฟเพราะไม่ฉะนั้นคุณจะกู้กลับมาได้ยากมากสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับจงอย่าใช้เวลากับการนอนหลับพักผ่อนน้อยจนเกินไปผมว่าหากเทียบกับอัตราส่วนคนส่วนใหญ่นะครับทุกวันนี้เราอาจจะนอนน้อยกว่าความจำเป็นมันน้อยเกินไปนั่นเองจนสุดท้ายการนอนน้อยมันทำให้มิติอื่นๆของชีวิตถดถอยลงไปด้วยการที่คุณได้พักผ่อนตลอดคืนเป็นเสมือนเชื้อเพลิงชั้นดีนะครับแล้วดีมากๆด้วยผู้ที่ได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอมักจะรู้สึกว่าตัวเองทำงานได้ดีกว่าควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่ามี productivity หรือประสิทธิภาพในการทำสิ่งต่างๆได้ดีกว่าและที่สำคัญครับคุณมีความสุขมากกว่าคุณนอนเยอะคุณมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นดีคุณทำงานได้ดีคุณสร้างผลงานออกมาดีคุณมีความสุขเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณนอนดีคำแนะนำในด้านการนอนนะครับผมว่าสิ่งที่มันยากพอๆกับการนอนก็คือการทำให้ตัวเองหลับพอไปนอนแล้วคุณไม่หลับคุณจะรู้สึกเครียดพอคุณเครียดคุณรู้สึกอยากบังคับให้ตัวเองหลับพอยิ่งบังคับยิ่งเป็นยังไงครับยิ่งไม่ได้ผลใช่ไหมครับดังนั้นวิธีที่สามารถเริ่มต้นได้อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกท่านควบคุมได้โทรทัศน์การทำงานโทรศัพท์สิ่งเหล่านี้มักจะพรากเวลาในการนอนหลับของคุณได้อย่างง่ายดายดังนั้นก่อนนอน1 ชั่วโมงครับเอาสิ่งเหล่านี้ออกไปแล้วเอาหนังสือหรือสมุดจดไดอารี่เข้ามาแทนที่แล้วชีวิตการนอนของท่านมันจะง่ายขึ้นการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอจะให้เงินปันผลแก่ทุกๆด้านของชีวิตทุกท่านอยากได้เงินปันผลนั้นไหมครับสำหรับงานวิจัยนะครับคุณภาพและปริมาณในการพักผ่อน7-8 ชั่วโมงคือสิ่งที่เหมาะสมสำหรับคนทั่วไปมันจะทำให้คุณมีสุขภาพดีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีและมีทัศนคติที่ดีมากขึ้นหากคุณนอนน้อยกว่า8 ชั่วโมงทุกๆชั่วโมงของการพักผ่อนที่สูญเสียไปจะเป็นผลให้คุณสูญเสียความรู้สึกดีๆในชีวิตไปถึง 8% ต่อวันครับซึ่งจริงๆมันเยอะมากนะครับสำหรับข้อนี้ครับเป็นอีกข้อหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านลองพึงระลึกกับทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตหากลองนึกดูดีๆเหตุการณ์ต่างๆล้วนเกิดขึ้นแค่ชั่วคราวครับมันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไปผมว่าอันนี้เหมือนเราจะรู้กันอยู่แล้วครับแต่เวลาเราเจอปัญหาเราจะรู้สึกว่าโอ้โหปัญหานี้มันจะต้องอยู่กับเราตลอดชีวิตแน่ๆมันทำให้คุณมีความทุกข์ในช่วงเวลานั้นซึ่งชีวิตเรามันสั้นเกินกว่าที่จะมามีความทุกข์ครับสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับสิ่งเลวร้ายจะเกิดขึ้นกับคุณแต่ผลลัพธ์ของเหตุการณ์เหล่านั้นจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณตลอดกาลคำกล่าวที่ว่านี้จะช่วยเยียวยาบาดแผลกับความเป็นจริงในชีวิตความผิดหวังบางครั้งมันเป็นเรื่องสำคัญและร้ายแรงครับแต่อย่างไรก็ตามความเศร้าโศกเสียใจยังไงมันก็จะไม่ได้อยู่กับคุณตลอดกาลคุณจะต้องดำเนินชีวิตไปในทิศทางใหม่นั่นเองเพราะท้ายที่สุดแหละครับชีวิตไม่ใช่เรื่องของชัยชนะหรือความพ่ายแพ้แต่มันคือวิธีการดำเนินชีวิตในทุกๆวันผมจะมีการศึกษาวิจัยหนึ่งครับจากการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับชาวอเมริกันนับพันคนพบว่าคนที่มีความสุขไม่ใช่คนที่มีภูมิคุ้มกันต่อเหตุการณ์เลวร้ายแต่ลักษณะพิเศษของคนเหล่านี้คือความสามารถในการพิจารณาถึงผลที่ตามมาของเหตุการณ์เลวร้ายเหล่านั้นครับยกตัวอย่างนะครับหากคุณผู้ฟังเจอเหตุการณ์ที่มันทำให้คุณเครียดลองคิดมุมนี้ดูผลลัพธ์ที่มันเลวร้ายที่สุดเท่าที่มันจะเกิดขึ้นได้จากปัญหานั้นคืออะไรบางปัญหาที่คุณเครียดมากๆหากไปคิดดูดีๆมันก็ไม่ได้มีใครตายมันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าคุณจะกลายเป็นคนล้มละลายแต่คุณอาจจะเครียดมากกว่าผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำผมว่านี่แหละครับเป็นจุดเปลี่ยนเลยว่าคุณจะรับมือกับปัญหาในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิผลหรือไม่เวลาเจอปัญหาครับลองคิดถึงสิ่งที่เรียกว่า
เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่มันจะเกิดขึ้นได้ดูและคุณจะเข้าใจเลยว่าเกือบ 90% ของความวิตกกังวลในชีวิตมันมักจะไม่เกิดขึ้นจริงนั่นเองกฎข้อต่อไปที่เราจะมาเรียนรู้กันครับเตรียมตัวรับมือกับจุดจบของชีวิตใช่ครับพออ่านประโยคนี้ผมเองก็รู้สึกว่าเพราะอะไรถึงต้องรับมือกับมันความเป็นจริงก็คือคนที่จะไม่มีความสุขมากที่สุดคือคนที่ไม่อยากตายครับแต่คนที่พร้อมรับมือกับความตายมักจะเป็นคนที่มีความพึงพอใจในชีวิตหากพูดถึงปรัชญาหรือคำสอนที่ทรงพลังศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ถูกสอนกันมาเป็นหมื่นเป็นพันปีจงระลึกถึงความตายทุกลมหายใจใช่ไหมครับหากเป็นปรัชญาสโตอิกก็คือโมเมนโตโมริจงระลึกไว้ว่าท่านจะตายอย่าใช้ชีวิตเรากับว่าท่านจะอยู่บนโลกนี้เป็นหมื่นๆปีความตายแขวนอยู่เหนือหัวของท่านหากท่านยังมีชีวิตท่านเองก็กำลังมีอำนาจในสิ่งนั้นอยู่จงใจกว้างจงเป็นคนดีนั่นเองเพราะความตายเนี่ยแหละครับทำให้มนุษย์รู้สึกว่าการใช้ชีวิตมันมีความหมายแล้วการที่คุณเตรียมตัวรับมือกับจุดจบของชีวิตคุณจะรู้ว่าคุณจะมีชีวิตอย่างไรคุณจะไม่ผัดผ่อนในสิ่งที่อยากทำคุณจะไม่ผัดวันประกันพรุ่งเพราะคุณไม่อยากเสียใจว่าเมื่อถึงจุดสุดท้ายของชีวิตคุณจะเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองอยากทำแต่ไม่ได้ทำเท่านั้นเลยครับเขาบอกว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นเรามักจะวิตกกังวลว่าเราจะไม่มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เราปรารถนาที่จะทำมาโดยตลอดแต่อย่างไรก็ตามอย่ารีรอจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของชีวิตครับกว่าที่คุณจะตระหนักได้ว่าคุณมีสิ่งใดที่อยากจะทำจงคิดตริตรองถึงสิ่งเหล่านั้นในตอนที่ยังมีชีวิตแล้วก็ลงมือทำอย่าผัดวันประกันพรุ่งในเรื่องที่สำคัญของชีวิตนั่นเองครับซึ่งจากงานวิจัยนะครับเรื่องของประชากรอาวุโสเขาพบว่าผู้ที่ไม่รู้สึกวิตกกังวลต่อความตายของพวกเขาไม่ใช่บุคคลที่เพิกเฉยแต่เป็นบุคคลที่เตรียมพร้อมสำหรับจุดจบของชีวิตของพวกเขาครับพูดได้ง่ายๆเลยนะครับคนที่จะมีความพึงพอใจในชีวิตคือคนที่เตรียมพร้อมที่จะจากโลกนี้ไปแล้วครับเขาอาจจะได้ทำในสิ่งที่เขาปรารถนาเขาอาจจะได้ส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กับคนที่เขาต้องการส่งให้เท่านั้นเขาก็รู้สึกพึงพอใจแล้วนั่นเองกฎข้อต่อไปครับวิธีการที่เรามองโลกนี้สำคัญกว่าวิถีที่โลกเป็นครับคุณผู้ฟังใช่ไหมครับว่าความจริงที่เราเห็นในชีวิตจริงๆแล้วมันมีอิทธิพลไม่เท่าความคิดที่คุณมองไม่เห็นอยู่ในสมองอยู่ในจิตใจของคุณสิ่งนี้มันทรงพลังมากเป็นเรื่องคลาสสิกครับที่ว่าถึงแม้คนจะเจอเหตุการณ์เดียวกันก็ใช่ว่าพวกเขาจะตอบสนองด้วยวิธีการเดียวกันมุมมองที่เรามีต่อโลกหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ mindset นั่นเอง mindset เปรียบเสมือนเลนส์แว่นที่เราใช้มองทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราจะตอบสนองอย่างผู้มีสติปัญญาหรือผู้โง่เขลาก็ขึ้นอยู่กับเจ้าเลนส์แว่นนี่แหละครับถามว่ามันสามารถพัฒนาได้หรือเปล่าแน่นอนได้ครับเลนส์แว่นของ mindset พัฒนาอย่างไรได้บ้างเมื่อคุณมีความรู้มากขึ้นคุณจะเข้าใจความเป็นไปของโลกมากขึ้นคุณจะไม่ได้ยึดติดอยู่กับความผิดพลาดหรือสิ่งที่คุณผิดหวังถ้าคุณมี mindset ที่ดีคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่คุณจะกลับมาสนใจสิ่งที่คุณควบคุมได้จริงๆนั่นเองคุณจะทำอย่างนั้นได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้า mindset บุคคลที่ประสบกับเหตุการณ์ในชีวิตคล้ายคลึงกันสามารถมีความพึงพอใจต่างกันนักวิจัยได้เปรียบเทียบผู้ที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งการทำงานเอาไว้แบบนี้ครับขณะที่คนกลุ่มหนึ่งเห็นคุณค่าของโอกาสที่พวกเขาได้รับแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งกลับรู้สึกเศร้าเสียใจที่ตนเองจะต้องมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นความหมายโดยในของเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตจึงเป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับทัศนคติมุมมองที่มีต่อเหตุการณ์นั้นๆนั่นเองครับกฎข้อต่อไปที่เราจะพูดถึงกันเตรียมปากกาและกระดาษให้พร้อมครับหากให้ผมพูดแบบกำปั้นทุบดินนะครับพยายามพกสมุดกับปากกาติดตัวครับเพราะหลายครั้งคุณมักจะได้ไอเดียดีๆในตอนที่คุณไม่ได้ตั้งใจคิดแต่เมื่อไอเดียนั้นมาแล้วคุณไม่ได้จดคุณไม่ได้บันทึกลงไปคุณจะลืมมันครับจะลืมเหมือนความฝันเลยครับอันนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนะครับสมมุติว่าคืนไหนที่คุณฝันลองจดบันทึกลงสมุดดูครับเพราะถ้าคุณไม่จดผมกล้าพนันเลยว่าไม่เกิน2วันคุณจะลืมความฝันก่อนหน้านั้นไปเลยถ้าความฝันนั้นมันไม่ได้เขาเรียกว่าแฟนตาซีขนาดนั้นจริงๆเรามักจะลืมครับดังนั้นจดคนเรามักจะรู้สึกผิดหวังเมื่อไม่สามารถจดจำความคิดดีๆที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อปีที่แล้วได้ความฝันอันน่าสนใจที่คุณรู้สึกจะไม่มีทางเกิดขึ้นหากคุณไม่จำต
รงตัวครับดังนั้นผู้ที่พกสมุดบันทึกติดตัวมักจะรู้สึกว่าตนเองสามารถควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้นและพลาดโอกาสต่างๆน้อยลงนั่นเองถึงแม้ว่าการกระทำที่มีความหมายจะนำไปสู่ความสุขแต่ความรู้สึกว่าตัวเองสูญเสียไอเดียหรือเสียความคิดมันนำไปสู่ความรู้สึกขับข้องใจได้เหมือนกันครับคนที่รู้สึกว่าตัวเองสูญเสียความคิดที่ดีไปจะรู้สึกพึงพอใจในชีวิตน้อยกว่าคนอื่นถึง 37% เลยต่อไปเราจะมาพูดถึงกฎข้อนี้ครับสำหรับบางท่านอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยและบางครั้งคุณอาจจะเป็นเหยื่อในเรื่องนี้ด้วยอย่าวิพากษ์วิจารณ์ครอบครัวและมิตรสหายอย่างหยาบคายครับผมรู้ครับสำหรับบางท่านนี่มันดูเป็นอะไรที่จะไม่ให้ตำหนิใครเลยหรือเปล่าเรามักจะพึ่งพาการสนับสนุนของผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดเราสามารถที่จะยอมรับในคำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้ที่ไม่ได้มีความสนิทสนมกับเราได้เพราะว่าเราเชื่อว่าคำวิจารณ์นั้นสะท้อนความไม่รู้จริงของคนเหล่านั้นที่มีต่อเราแต่หากคำวิพากษ์วิจารณ์นั้นมาจากบุคคลในครอบครัวหรือมิตรสหายมันจะทำให้คุณเจ็บปวดแสนสาหัสพยายามอย่าเปลี่ยนแปลงมิตรสหายและสมาชิกในครอบครัวของคุณด้วยคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่ดีครับจงรักพวกเขาอย่างที่เขาเป็นและถ้าหากคุณจำเป็นที่จะต้องกล่าวในสิ่งที่มีความหมายในแง่ลบจงใช้ความสร้างสรรค์เพิ่มในการวิพากษ์วิจารณ์นั้นหน่อยจงทำให้คำวิพากษ์วิจารณ์ของคุณสะท้อนถึงความรักและความเคารพนั่นเองอย่าวิจารณ์เอามันนั่นเองครับเพราะคุณจะสูญเสียความสัมพันธ์และคุณจะไปสร้างศัตรูเพิ่มด้วยเชื่อเลยครับหากคุณจะต้องเสียความสัมพันธ์ที่ดีไปเพียงเพราะคุณวิพากษ์วิจารณ์การไม่วิพากษ์วิจารณ์อาจจะดีกว่าหรือการเพิ่มความสร้างสรรค์ในคำพูดนั้นอาจจะคุ้มค่ามากกว่าถึงแม้คุณอาจจะต้องลงทุนลงเวลามากขึ้นและคุณผู้ฟังลองคิดดูครับสมมติว่าคุณจะต้องสูญเสียความสัมพันธ์ดีๆไปเพียงเพราะคำวิพากษ์วิจารณ์ของคุณเองเมื่อถึงตอนนั้นคุณคิดว่าความสุขของคุณจะลดหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับความก้าวร้าวและการให้ความสนใจกับความขัดแย้งที่มากจนเกินไปมันจะทำให้ความพึงพอใจในความสัมพันธ์ลดลงถึง 70% ครับ 70% นี่คือโอ้โหอันนี้คือเยอะมากเลยนะครับในข้อก่อนๆอาจจะ 7% 8% 20% แต่ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์มัน 70% เลยครับความสัมพันธ์มีพลังและอานุภาพต่อความสุขในชีวิตของคุณขนาดนั้นมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับเรามาที่หัวข้อนี้กันต่อครับอย่ามองโลกผ่านจอโทรทัศน์อย่าใช้ชีวิตด้วยการมองจากสายตาของผู้อื่นเพราะอะไรคือทุกวันนี้เราสามารถมองเห็นการท่องเที่ยวมองเห็นวิถีชีวิตของผู้อื่นผ่านจอโทรศัพท์ผ่านจอโทรทัศน์ใช่ไหมครับแต่ความเป็นจริงก็คือทำไมคุณไม่ไปเจอสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวเองหากคุณเห็นคนอื่นได้ออกจากคอมฟอร์ตโซนทำไมคุณไม่ลองทำสิ่งนั้นด้วยตัวเองดูบ้างการดูโทรทัศน์การเสพวิถีชีวิตของผู้อื่นนานๆไม่ว่าจะเป็นรายการอะไรก็ตามนะครับมันทำให้คุณไม่อยากที่จะออกไปเจอโลกความเป็นจริงคุณจะสูญเสียวิถีการใช้ชีวิตในแบบของมนุษย์นั่นเองและที่สำคัญก็คือทุกสิ่งที่คุณเห็นในโลกโซเชียลมีเดียนะครับผมจะใช้คำว่าโซเชียลมีเดียมันไม่ใช่เรื่องจริงครับมันมักจะดูดีกว่าที่มันเป็นหรือมันมักจะดูแย่กว่าที่มันเป็นมันมักจะสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งความจริงก็คือโลกของเราไม่ได้แบ่งอะไรออกมาเป็นขาวกับดำขนาดนั้นคุณจะแยกแยะความจริงเหล่านั้นได้ยากมากๆค่ะคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ดูสิ่งต่างๆผ่านหน้าจอเท่านั้นเลยครับโทรทัศน์หรือโซเชียลมีเดียทำให้เราปรารถนาที่จะเป็นบุคคลอื่นและมันก็สอนให้เรารู้จักกับความละโมบความสิ้นเปลืองทำให้ปัจจุบันนี้สิ่งที่เราเคยเป็นกลับหายไปครับคำว่าโซเชียลมีเดียนะครับทำให้ทัศนะของเราที่มีต่อโลกใบนี้เปลี่ยนแปลงไปมันทำให้คุณเกิดข้อสรุปบางอย่างที่มันไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงและมักจะก่อให้เกิดความเสียหายด้วยจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือการตั้งเป้าหมายเพียงเพราะว่าเห็นคนส่วนใหญ่เขาทำแล้วมันดูดีนั่นเองสิ่งนี้มันทำให้ความพึงพอใจในชีวิตลดลงไปถึงครึ่งหนึ่งเลยครับ 50% กฎต่อไปที่เราจะมาพูดถึงกันครับทำตัวเป็นคนที่น่าคบหาครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะมีคำหนึ่งก็คือ be friendly ใช่ไหมครับจงทำตัวให้ดูเป็นมิตรหน่อยอย่าทำตัวก้าวร้าวหรือหยิ่งยโสเพราะเดี๋ยวคุณจะเป็นคนที่ไม่น่าคบหาจริงๆแล้วมันมีผลต่อความสุขของคุณนะครับในการที่คุณเป็นคนที่ผู้อื่นอยากที่จะเข้าหาคุณควรที่จะทำให้ผู้อื่นเห็นว่าการติดต่อกับคุณนั้นเป็นเรื่องง่ายอย่างน้อยอย่าโมโหง่ายอย่าทำตัวเป็นบ่อกเกิดของความแตกแยกนักวิจัยเขาพบว่าการมีทัศนคติเชิงบวกต่อผู้ที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดความพึงพอใจในชีวิตที่สำคัญและผู้ที่ไร้ซึ่งทัศนคติเชิงบวกนี้จะมีความสุขน้อยกว่าผู้อื่นถึงเท่าตัวครับ
สำหรับกฎข้อนี้ครับให้ความสนใจกับสิ่งที่มีความสำคัญกับคุณอย่างแท้จริงอีกรอบนะครับให้ความสนใจกับสิ่งที่มีความสำคัญกับคุณอย่างแท้จริงครับหากพูดถึงสิ่งที่สำคัญในชีวิตคุณผู้ฟังจริงๆนะครับมีอะไรบ้างบางท่านอาจจะเป็นครอบครัวความสัมพันธ์มิตรสหายผมเชื่อว่าน้อยครั้งที่เราจะนึกถึงพวกวัตถุสิ่งของหรือแม้แต่สถานะทางหน้าที่การงานคุณอาจจะไม่ได้นึกถึงเลยแต่ทุกท่านครับหากมองในโลกความเป็นจริง คุณคิดว่าคนเขาต้องการอะไรมากกว่ากันครับระหว่างความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินทรัพย์สินแล้วก็เขาเรียกว่าตำแหน่งฐานะจริงๆแล้วทุกวันนี้คนส่วนใหญ่อาจจะหวังอย่างหลังมากกว่าดังนั้นกฎข้อนี้บางทีเหมือนเราจะรู้แต่เราก็ทำเป็นลืมครับการแข่งขันในเกมที่คุณไม่ได้สนใจจะเอาชนะย่อมไม่ก่อให้เกิดผลประโยชน์อะไรเลยอย่าปล่อยให้ชีวิตและความคาดหวังของคุณกลับกลายเป็นสิ่งอื่นนอกเหนือจากภาพสะท้อนของความคาดหวังที่คุณมีต่อตัวเองอย่างแท้จริงเขาบอกว่าทุกวันนี้เรามักจะประเมินที่อยู่อาศัยรถยนต์แล้วก็รูปแบบการดำเนินชีวิตที่เราเชื่อว่ามันเป็นความสำเร็จการพยายามทำแบบนั้นจะเป็นการลดระดับความพึงพอใจในชีวิตโดยไม่รู้ตัวครับหลายครั้งที่คนเข้าร่วมการแข่งขันที่พวกเขาไม่ได้ปรารถนาที่จะได้มาซึ่งรางวัลนั้นด้วยซ้ำแต่เพราะคนส่วนใหญ่ทำก็เลยเลือกที่จะทำฉะนั้นผมว่าคำถามสำคัญครับเป้าหมายของคุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณเกิดมาบนโลกนี้เพื่อที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งก่อนเพื่อนร่วมงานคุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณเกิดมาบนโลกนี้เพื่อที่จะครอบครองรถยนต์หรือบ้านที่ดีกว่าของคนอื่นคุณแน่ใจหรือเปล่าคุณแน่ใจหรือไม่ว่าคุณเกิดมาเพื่อที่จะมีทรัพย์สินเยอะกว่าคนค่าเฉลี่ยโดยที่ไม่สนว่าความสุขและสิ่งสำคัญในชีวิตของคุณเป็นอย่างไรคุณแน่ใจจริงๆหรือเปล่าหากไม่แน่ใจครับลองปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปตามเป้าหมายและเจตจำนงของคุณมากกว่าที่จะไปตามการแข่งขันอันไร้ความหมายซึ่งคุณไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรเลยจากชัยชนะที่คุณได้มาซึ่งข้อนี้จะมาเชื่อมกับข้อต่อไปครับอย่าปล่อยให้ผู้อื่นกำหนดเป้าหมายในชีวิตของคุณไม่ว่าเขาจะเป็นใครนะครับอย่าให้ความคาดหวังของพวกเขามากำหนดว่าอนาคตต่อจากนี้คุณจะต้องมีชีวิตแบบไหนได้โปรดครับอย่าให้มันเกิดขึ้นเป้าหมายในชีวิตของคนหลายคนขึ้นอยู่กับความคาดหวังของสังคมหรือคนใกล้ตัวในทางกลับกันครับลองพิจารณาถึงสิ่งที่คุณรู้สึกสนใจจริงๆจากนั้นก็กำหนดเป้าหมายอันเปลี่ยนไปด้วยความหมายเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่มีความสำคัญกับคุณอย่างแท้จริงอย่างที่ผมได้บอกไปในข้อที่แล้วความใฝ่ฝันของเราแต่ละคนมันแตกต่างกันไปครับสมมติคุณผู้ฟังมีเป้าหมายอยู่ผมจะถามคำถามนี้บ่อยมากเป้าหมายของคุณตรงกับคำนิยามนี้หรือไม่เป็นความเข้าใจในชีวิตและการได้ทำสิ่งที่เป็นเจตจำนงของตัวเองไม่ใช่การทำเพื่อตอบสนองความคาดหวังของผู้อื่นหากนิยามความสำเร็จของคุณเข้ากับประโยคนี้กอดมันไว้ให้ดีครับเพราะมันทำให้คุณมีความพึงพอใจในชีวิตสูงมากคนเราไม่จำเป็นที่จะต้องประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ในทุกเรื่องไม่ต้องเป็นคนเปลี่ยนโลกไปเสียทุกคนก็ได้ครับเราทั้งหลายก็แค่ต้องเชื่อว่าเราสามารถที่จะควบคุมชีวิตตัวเองได้ผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองมีส่วนในการรับผิดชอบต่อฐานะและการตัดสินใจของตนมักจะแสดงออกถึงความพึงพอใจในชีวิตมากกว่าคนอื่นถึง1 ใน 3ครับและสุดท้ายนี้เรามากันถึง2ข้อสุดท้ายครับข้อนี้นะครับคุณผู้ฟังคิดว่าเงินซื้อความสุขได้ไหมครับบางทีอาจจะได้ใช่ไหมครับบางทีมันอาจทำให้คุณมีความสุขมีความพึงพอใจได้เลยทีนี้หากผมพูดว่าจริงๆแล้วเงินอาจจะไม่สามารถซื้อความสุขให้คุณได้แต่ตัวคุณต่างหากที่ให้คุณค่ากับสิ่งที่คุณได้รับมาแล้วคุณมีความสุขกับมันเราก็จะมาถามกันใหม่แล้วจริงๆแล้วเงินมันซื้อความสุขได้หรือเปล่าสมมติว่าถ้าเงินซื้อความสุขได้จริงๆแล้วคุณคิดว่าเงินซื้อความทุกข์ได้หรือเปล่าผมว่าคำถามนี้บางท่านอาจจะยังไม่เคยโดนถามเลยคุณผู้ฟังเคยเห็นคนที่เมื่อเขามีเงินเยอะแทนที่เขาจะมีความสุขมันกลับตรงกันข้ามไหมครับเขารู้สึกไม่พึงพอใจในชีวิตเขารู้สึกยิ่งต้องการมากขึ้นเขารู้สึกไม่พึงพอใจหรือมีไม่พอนั่นเองท่านั้นมันเป็นคำถามที่น่าสนใจครับแล้วจริงๆเงินมันซื้อความสุขได้หรือเปล่าหรือบางทีการที่ได้เงินมามันอาจจะเป็นการละลายความสุขโดยไม่รู้ตัวด้วยเรามาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับเราใช้เวลามากมายไปกับการหาเงินใช่ไหมครับเกินครึ่งชีวิตแน่นอนเราวิตกกังวลในเรื่องเงินทองและคุณอาจจะรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยถ้าหากคุณได้รู้ว่าคนที่ร่ำรวยนั้นเขาอาจจะไม่ได้พึงพอใจเพราะเงินของเขาอาจจะพึงพอใจเพราะเขาได้มีอิสรภาพในการใช้เวลาเพียงแค่ว่าเงินมันทำให้เขาได้สิ่งนั้นมานั่นเองแต่ถ้าเขา
ทำทุกอย่างเพื่อเงินเพียงอย่างเดียวเลยเกือบ100%ครับไม่มีความสุขยกตัวอย่างนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าในโลกแห่งความเป็นจริงมันเกิดขึ้นคนส่วนใหญ่ปรารถนาที่จะร่ำรวยอย่างเช่นการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ใช่ไหมครับในช่วงเขาเรียกว่าใกล้หวยออกก็จะพูดถึงเรื่องนี้กันบ่อยเลยเพราะทุกคนก็อยากได้เงินแต่อย่างไรก็ตามงานวิจัยผู้ที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งอาจจะไม่ได้รู้สึกเพลิดเพลินกับความสุขแบบนั้นนานสักเท่าไหร่นักแต่ในภายหลังครับคนเหล่านี้กลับต้องเผชิญกับความบาดหมางในครอบครัวจะต้องตีตัวออกห่างจากมิตรภาพที่เคยอยู่ใกล้เขาความขัดแย้งกับผู้อื่นการถูกรางวัลสลากกินแบ่งนี้มักจะพรากสิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาไปคุณผู้ฟังว่าจริงหรือเปล่าผมว่าอันนี้มันมีจริงๆนะครับที่ว่าพอถูกหวยเป็นคู่รักนะครับพอถูกหวยปุ๊บต่างฝ่ายเริ่มเปลี่ยนไปครับเริ่มมีการสนใจแต่เรื่องผลประโยชน์ที่ได้มาจากหวยตัวนั้นจนท้ายที่สุดมันกลายเป็นความบาดหมางในครอบครัวทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาก็มีความสุขดีแต่พอถูกหวยเท่านั้นแหละครับมันกลายเป็นว่าเขาไม่มีความสุขเลยผมว่ามันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องตลกร้ายของชีวิตนะครับเราต้องการเงินแต่อะไรที่มันมากจนเกินไปมันอาจจะไม่ได้นำมาซึ่งความสุขด้วยนั่นเองดังนั้นขอให้พึงระลึกเอาไว้ว่าหากเงินสามารถซื้อความสุขได้มันก็คงจะมีร้านขายความสุขราคาแพงอยู่ไปทั่วตามท้องถนนจากการศึกษาวิจัยที่พิจารณาเกี่ยวกับปัจจัยที่นำไปสู่ความสุขทั้ง20ปัจจัยพบว่า19ปัจจัยมีความสำคัญแต่อีก1ปัจจัยที่เหลือไม่มีความสำคัญซึ่งสิ่งนั้นคือสถานะทางการเงินครับสำหรับผู้คนส่วนใหญ่สุดท้ายเรามาถึงข้อที่100นะครับเดินทางกันมาไกลพอสมควรสำหรับหนังสือเล่มนี้สิ่งต่างๆมีความหมายอย่างไรคุณคือผู้ตัดสินใจครับคุณคือผู้รับผิดชอบชีวิตของตัวเองดังนั้นจงรับผิดชอบชีวิตให้เต็มที่อนาคตของคุณคือความรู้สึกที่คุณมีต่ออนาคตของตัวเองต่อตัวคุณเองและสิ่งต่างๆนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจการจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆและทัศนคติของคุณที่มีต่อสิ่งที่เกิดขึ้นผมจะอ่านประโยคส่วนนี้ให้ฟังนะครับคำถามที่ไร้ซึ่งคำตอบมากมายคอยกวนใจเรามาเป็นระยะเวลานานไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ว่าเพราะอะไรเราถึงมาอยู่ที่นี่เราควรจะทำอะไรในชีวิตสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมีความสำคัญอย่างไรบางครั้งการตอบคำถามเหล่านี้กับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นมันก็ไม่ง่ายความจริงนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นเลยครับหากแต่คำตอบเหล่านี้ต่างก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองทั้งสิ้นคุณได้รับโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่คุณได้รับโอกาสที่จะนิยามชีวิตของตัวเองดังนั้นเส้นทางการดำเนินชีวิตของคุณและเป้าหมายในชีวิตของคุณก็ไม่ได้อยู่บนแผนที่ของคนอื่นครับอยู่บนแผนที่ที่คุณสร้างขึ้นเองดังนั้นย้ำอีกครั้งครับสิ่งต่างๆจะมีความหมายในชีวิตอย่างไรขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเองแผนที่ชีวิตของท่านต้องเขียนด้วยตัวเองครับนี่ก็คือบทสรุปจากหนังสือ100เคล็ดลับยกระดับความสุขนะครับจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้ผมมีโอกาสได้เจอแบบบังเอิญมากเลยแล้วก็โชคดีที่ได้นำมาสรุปเป็นพอดแคสต์ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับรู้สึกสนุกมากและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ